พื้นที่ 513,120 ตารางกิโลเมตรบนแผ่นดินรูปขวานทองแห่งนี้แบ่งออกเป็น76จังหวัดและ1เขตปกครองพิเศษคือกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อนับรวมกันในเชิงสถิติแล้วเท่ากับว่าประเทศไทยมีทั้งหมด77จังหวัดและจากข้อมูลอ้างอิงของกรมการปกครองณวันที่31ธันวาคมพุทธศักราช2567ประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้น 65,951,210 คนโดยกรุงเทพมหานครยังคงมีจำนวนประชากรหนาแน่นที่สุดในขณะที่เมืองแม่กลองอย่างสมุทรสงครามกลับเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดนอกจากนี้บางจังหวัดก็ได้ซ่อนเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาไว้มากมายทั้งเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ความมหัศจรรย์ทางภูมิศาสตร์และบางจังหวัดก็มีความเป็นแห่งแรกหรือแห่งเดียวของประเทศไทยอยู่ในตัววันนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนเดินทางไปยังจังหวัดของไทยที่ไม่ธรรมดาเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าดินแดนเหล่านี้มีอะไรแอบซ่อนอยู่กันครับประเทศไทยเคยเป็นดินแดนที่แต่ละเมืองมีเวลาเป็นของตัวเองโดยย้อนกลับไปก่อนปีพุทธศักราช2463หรือกว่า100ปีที่ผ่านมาเวลาท้องถิ่น Local Mean Time ถูกใช้กันทั่วไปโดยอิงตามตำแหน่งดวงอาทิตย์ของแต่ละพื้นที่เมืองที่อยู่ฝั่งทางตะวันออกของประเทศเช่นอุบลราชธานีหรือจันทบุรีจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนกรุงเทพมหานครหลายนาทีและด้วยหลักการง่ายๆว่า1องศาลองจิจูดเท่ากับ4นาทีเมืองใดอยู่ทางตะวันออกมากก็จะเร็วกว่าเมืองอื่นๆไปตามระยะห่างซึ่งก็ทำให้จังหวัดอุบลราชธานีเคยมีเวลาเร็วกว่ากรุงเทพราว20นาทีในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางตะวันตกกลับช้ากว่าราว4นาทีหรืออย่างจังหวัดนครสวรรค์เคยเร็วกว่าเมืองหลวงราว5นาทีแต่บางเอกสารก็ระบุว่าอาจเคยตั้งนาฬิกาเร็วขึ้นถึง30นาทีจากเวลามาตรฐานเพื่อความเหมาะสมกับการเดินรถไฟหรือกิจกรรมบางอย่างในยุคต้นของการวางระบบเวลาในประเทศแม้ความต่างเพียงไม่กี่นาทีอาจจะดูเล็กน้อยแต่ในทางปฏิบัติการเดินทางข้ามเมืองเริ่มกลายเป็นปัญหาโดยเฉพาะเมื่อระบบรถไฟและโทรเลขเริ่มครอบคลุมการมีเวลาไม่ตรงกันสร้างความสับสนยุ่งยากให้กับการนัดหมายและการส่งข่าวสารด้วยเหตุนี้วันที่1เมษายนพุทธศักราช2463รัฐบาลไทยจึงประกาศใช้เวลาอินโดจีนหรือ UTC+7 เป็นเวลาทางการเดียวกันทั่วประเทศและมาตรฐานเวลาใหม่นี้กลายเป็นเส้นเวลาที่เราคุ้นเคยมาจนถึงปัจจุบันไกลจากชายฝั่งจังหวัดปัตตานีมีเกาะโลซินซึ่งเป็นเกาะเล็กๆแต่กลับมีความสำคัญต่อประเทศทั้งเป็นแหล่งปะการังที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดทั้งยังเคยเป็นจุดสำคัญในข้อพิพาทเขตแดนทางทะเลระหว่างไทยและมาเลเซียเนื่องจากเป็นจุดที่ใช้กำหนดเส้นแบ่งเขตเศรษฐกิจจำเพาะของทั้งสองประเทศนอกจากนี้ข้างใต้ยังเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงหลายคนจึงให้ฉายาเกาะโลซินว่ากองหินแสนล้านนอกจากนี้เกาะโลซินก็ยังได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในประเทศไทยโดยมีลักษณะเป็นกองหินใต้ทะเลคล้ายกับภูเขาหินขนาดย่อมที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเพียงเล็กน้อยยอดภูเขาโผล่พ้นน้ำขึ้นมาประมาณ10เมตรฐานกองหินใต้ผืนน้ำกว้างประมาณ50ตารางเมตรไม่มีหาดทรายไม่มีต้นไม้ใดๆทั้งสิ้นมีเพียงประภาคารตั้งโดดเด่นเป็นจุดสังเกตแก่นักเดินเรือเท่านั้นในปีพุทธศักราช2565เกาะโลซินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลในช่วงเช้าของวันขึ้นปีใหม่ผู้คนต่างไปยืนรอชมแสงแรกแห่งปีกันที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพราะเข้าใจว่าอำเภอโขงเจียมนั้นตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของประเทศไทยแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าในเวลาเช้าของทุกวันดวงอาทิตย์จะขึ้นที่นั่นก่อนที่อื่นเนื่องจากแกนหมุนของโลกแนวรอยต่อจะเอียงไม่เท่ากันในแต่ละช่วงเวลาและแต่ละฤดูโดยในฤดูร้อนแนวรอยต่อเช้าจะเอียงซ้ายทำให้ทางตอนเหนือของประเทศจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนทางใต้ส่วนในฤดูหนาวรอยต่อจะเอียงขวาทำให้ทางตอนใต้จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนทางเหนือที่ลองจิจูดเท่ากันดังนั้นวันขึ้นปีใหม่ของทุกปีแนวรอยต่อเช้าจะเอียงไปทางขวาเป็นมุมประมาณ23องศาซึ่งถือว่าเอียงมากที่สุดในรอบปีมากจนทำให้ปลายด้ามขวานของประเทศไทยล้ำไปทางตะวันออกมากกว่าอำเภอโขงเจียมโดยบ้านเกาะยาวอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่อยู่ทางภาคใต้สุดของประเทศไทย
ตั้งอยู่บนส่วนปลายของแหลมมาลายูซึ่งยื่นออกไปยังคาบสมุทรอินโดจีนจะเป็นพื้นที่แรกในประเทศไทยที่ได้เห็นแสงแรกแห่งปีแต่ทั้งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นก่อนบริเวณอำเภอโขงเจียมเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าต่างกันไม่มากครับในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้เปลี่ยนชื่อเมืองสาครบุรีเป็นเมืองสมุทรสาครซึ่งมีความหมายว่าเมืองแห่งทะเลและแม่น้ำต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้ทางราชการเปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัดทั่วทุกแห่งในพระราชอาณาจักรเมืองสมุทรสาครจึงได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันหากย้อนกลับไปในสมัยอยุธยามีชุมชนขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวไทยซึ่งมีชาวจีนนำเรือสำเภาเข้ามาจอดเทียบท่าค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงเรียกว่าบ้านท่าจีนในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพุทธศักราช 2099 ได้โปรดให้ยกฐานะบ้านท่าจีนขึ้นเป็นเมืองสาครบุรีหรือจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบันขึ้นเป็นหัวเมืองสำหรับเรียกระดมพลเวลาเกิดสงครามและเป็นเมืองด่านหน้าในการป้องกันฆ่าศึกศัตรูที่จะเข้ามารุกรานทางทะเลสมุทรสาครในยุคนั้นจึงไม่ใช่แค่ชุมชนประมงหรือจุดผ่านทางธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทะเลของกรุงศรีอยุธยาและยังช่วยให้ระบบการค้าทางทะเลของไทยเติบโตและยังเป็นรากฐานของเมืองท่าสำคัญในปัจจุบันในทางภูมิศาสตร์สำหรับประเทศไทยที่มีตำแหน่งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแต่ในแง่สนามแม่เหล็กโลกนั้นไทยตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรสนามแม่เหล็กโลกซึ่งทำให้ไทยมีสนามแม่เหล็กเข้มที่สุดและการที่มีสนามแม่เหล็กเข้มนั้นจะช่วยปกป้องไม่ให้อนุภาคมีประจุผ่านลงมาได้ง่ายๆหรือได้รับผลกระทบน้อยสุดเมื่อเกิดพายุสุริยะหรือรังสีคอสมิกตรงมายังโลกโดยดร.เดวิด รูฟโฟโลอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งกล่าวในงานเสวนาวิชาการไว้ว่าจังหวัดชุมพรมีความเข้มของสนามแม่เหล็กสูงสุดนับว่าเป็นจังหวัดที่ถูกปกป้องโดยสนามแม่เหล็กโลกที่ดีที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยคือที่ตั้งของเมืองสุโขทัยในอดีตที่ตั้งอยู่ในที่ราบเชิงเขาที่ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งแต่กลับสามารถจัดการน้ำได้อย่างชาญฉลาดตั้งแต่สมัยโบราณจนถือได้ว่าเป็นระบบชลประทานที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเริ่มจากยุคขอมเรืองอำนาจมีการขุดคูน้ำรอบเมืองเรียกว่าคูแม่โจรและสร้างบารายหรือสระเก็บน้ำขนาดใหญ่โดยใช้น้ำจากแม่น้ำแม่ลำพันธ์ที่ไหลผ่านเมืองต่อมาสมัยสุโขทัยได้พัฒนาระบบจัดเก็บน้ำให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นทั้งการสร้างกำแพงเมือง3ชั้นหรือตรีบูนทำนบที่เรียกว่าสรีดพงที่ดักน้ำทางทิศตะวันตกแล้วทดน้ำให้ไหลมาตามคลองเก็บน้ำเข้าสู่ตระพังหรือสระน้ำสำคัญในเมืองทั้ง4ซึ่งระบบนี้ไม่เพียงช่วยให้เมืองสุโขทัยในอดีตมีน้ำใช้ตลอดปีแต่ยังช่วยป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากอีกด้วยระบบชลประทานของเมืองสุโขทัยในอดีตจึงแสดงถึงภูมิปัญญาด้านการจัดการน้ำที่ล้ำสมัยของคนโบราณอย่างแท้จริงหมุดโลกหลักหมุดโลกหรือชื่อทางการว่าหมุดศูนย์กำเนิดพื้นหลักฐานใช้สำหรับคำนวณและแบ่งแนวเขตเพื่อลงพิกัดแผนที่โลกเป็นหลักฐานสำคัญในการสำรวจแผนที่ทางการทหารสำหรับในเอเชียจะมีอยู่แค่3หมุดและหนึ่งในนั้นตั้งอยู่ในประเทศไทยบริเวณเขาสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีเป็นหลักหมุดที่91ส่วนหลักหมุดที่90นั้นอยู่ที่เขากาเรียนเปอร์ประเทศอินเดียและหลักหมุดที่92อยู่ที่ประเทศเวียดนามหมุดโลกบนเขาสแกกรังมีลักษณะเป็นแท่งคอนกรีตทรงสี่เหลี่ยมรูปตัวยูคว่ำใช้เป็นกรอบคล่อมทับจุดของที่ตั้งหมุดแผนที่ลักษณะสามเหลี่ยมหมายเลข3001ชื่อ OTRI 91โดยอ้างอิงพิกัดบนโลกซึ่งมีแท่งคอนกรีตรูปตัวยูคว่ำคล่อมทับจุดของที่ตั้งหมุดแผนที่เพื่อการรังวัดสัญญาณดาวเทียม GPS ส่วนด้านบนของแท่นปูนเป็นหมุดหลักฐานสำหรับวางรังวัดสัญญาณดาวเทียมสำหรับความสำคัญของหมุดโลกที่เขาสแกกรังนั้นเป็นโครงข่ายหลักของรังวัดสัญญาณดาวเทียม GPS ที่นอกจากใช้ทำแผนที่โลกแล้วก็ยังใช้ในการทำแผนที่ประเทศไทยอีกด้วยโดยในการทำแผนที่ประเทศไทยนั้นจะมีหมุดทั้งหมด18แห่งทั่วประเทศเช่นเขาสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตจังหวัดชลบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นต้นทั้งนี้ปีพุทธศักราช 2518 องค์การแผนที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาได้ทำการปรับแก้และย้ายหมุดโลกจุดที่1ที่ประเทศอินเดีย
มาเป็นที่เขาสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีซึ่งตำแหน่งสัมผัสที่ได้นั้นมีความถูกต้องแม่นยำมากกว่าของเดิมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตเป็นราชธานีของไทยมีหลักฐานการเป็นเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมายาวนานถึง417ปีโดยมีร่องรอยของที่ตั้งเมืองโบราณสถานโบราณวัตถุและเรื่องราวเหตุการณ์ในลักษณะตำนานพงศาวดารไปจนถึงหลักศิลาจารึกซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานร่วมสมัยที่ใกล้เคียงเหตุการณ์มากที่สุดจนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นเมืองมรดกโลกจากยูเนสโกจังหวัดในประเทศไทยนั้นจะแบ่งตามการบริหารราชการส่วนภูมิภาคของประเทศไทยมีจังหวัดทั้งหมด76จังหวัดไม่รวมกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดเดียวในปัจจุบันที่ขึ้นต้นด้วยพระและเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีอำเภอเมืองแต่มีชื่ออำเภอซึ่งเป็นชื่อเดียวกับชื่อจังหวัดว่าอำเภอพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการด้านต่างๆที่ชาวบ้านโดยทั่วไปนิยมเรียกอีกชื่อว่ากรุงเก่าหรือเมืองกรุงเก่าทั้งหมดนี้คือบางตัวอย่างของจังหวัดที่ไม่ธรรมดาที่เราคงจะเห็นได้ครับว่าหากเรามองลึกลงไปจังหวัดต่างๆของประเทศไทยเราต่างก็มีความไม่ธรรมดาแอบซ่อนอยู่ให้เราได้เรียนรู้และค้นหากันครับสำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ